ก้มมองฝ่ามือคุณตอนนี้เลยครับถ้ามีเส้น3 เส้นนี้ซ่อนอยู่เตรียมตัวรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยเคยไหมครับที่บางวันเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับคำถามที่หนักอึ้งอยู่ในใจว่าทำไมคนเราเกิดมาถึงมีต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่ากันบางคนหยิบจับอะไรก็ดูง่ายดายไปเสียหมดเหมือนเขามีสูตรโกงชีวิตที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ในขณะที่บางคนขยันจนสายตัวแทบขาดเหนื่อยจนน้ำตาไหลแต่เงินในกระเป๋าก็ยังวิ่งไล่กวดหนี้สินไม่เคยทันคุณเคยสงสัยไหมครับว่าความแตกต่างเหล่านั้นมันถูกกำหนดไว้แล้วหรือเราแค่ยังหาแผนที่ของตัวเองไม่เจอลองก้มลงมองฝ่ามือทั้งสองข้างของคุณดูสิครับเส้นที่พาดผ่านไปมาเหล่านั้นคุณเห็นอะไรในนั้นบ้างความรู้สึกที่ว่าชีวิตนี้มันช่างไม่ยุติธรรมความน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาที่มักจะแวะเวียนมาทักทายเราในยามวิกฤตผมเข้าใจดีครับว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนมันเหมือนเรากำลังเดินหลงทางอยู่ในเขาวงกฏที่มืดมิดโดยไม่มีเข็มทิศคอยนำทางแต่คุณรู้ไหมครับว่าภายใต้ผิวหนังหนาๆบนฝ่ามือของเรานั้นมันมีรหัสลับที่ซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้มากนักมันไม่ใช่แค่เส้นหนังที่พับไปมาตามการใช้งานแต่มันคือบันทึกรหัสทางชีวภาพที่สอดประสานไปกับแรงเหวี่ยงของกรรมเก่าที่คุณแบกมาตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกคำถามสำคัญคือถ้าลายมือคือโชคชะตาที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้าแล้วเราจะยังเหลือที่ว่างไว้ให้คำว่าความพยายามหรือไม่และถ้าวันหนึ่งชีวิตคุณเดินมาถึงจุดที่มืด8ด้านรหัสลับ3รหัสบนมือนั้นจะสามารถช่วยให้คุณพลิกกระดานชีวิตกลับมาชนะมหาศาลได้จริงหรือเปล่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่เคยไหมพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความหมายของคำบางคำที่มันทำให้เราต้องถามตัวเองว่าเคยไหมเราก็เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องการดูลายมือมานับครั้งไม่ถ้วนบางคนก็เชื่อหมดใจบางคนก็สายหน้าบอกว่างมงายแต่ในวันนี้ผมอยากชวนคุณลองถอดหมวกใบเดิมทิ้งไปก่อนแล้วมาลองสวมแว่นตาใบใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความลี้ลับของดวงชะตาและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้เพราะจริงๆแล้วลายมือที่คุณเห็นอยู่นั้นมันคือลายแทงที่ถูกประทับตรามาตั้งแต่วันที่คุณยังเป็นทารกตัวเล็กๆอยู่ในครรภ์มารดาเพียง 3-4 เดือนเท่านั้นเส้นเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับระบบประสาทส่วนกลางของคุณมันคือกระจกเงาที่สะท้อนการทำงานของสมองและฮอร์โมนที่หล่อเลี้ยงคุณมาแต่กำเนิดแต่คุณรู้ไหมครับว่าภายใต้รอยหยักที่ดูธรรมดาเหล่านั้นมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ความลับที่เศรษฐีระดับโลกหลายคนรู้แต่เขาอาจจะไม่เคยบอกเราตรงๆว่าเขามองเห็นโอกาสและจังหวะชีวิตผ่านรหัสลับบนร่างกายของเขาได้อย่างไรคุณอาจจะคิดว่าคุณรู้จักมือของคุณดีพอแล้วแต่เชื่อผมเถอะครับว่าหลังจากที่คุณฟังเรื่องราวในตอนนี้จบลงมุมมองที่คุณมีต่อฝ่ามือของตัวเองจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงผมไม่ได้กำลังจะบอกให้คุณรอคอยโชคลาภเพียงอย่างเดียวแต่ผมจะพาคุณไปถอดรหัสสิ่งที่ถูกสลักไว้เพื่อเปลี่ยนให้สิ่งที่คุณเคยกลัววิกฤตที่คุณกำลังเผชิญกลายเป็นโอกาสทองที่คุณคาดไม่ถึงลายมืออาจจะบอกโอกาสที่คุณมีมาตั้งแต่เกิดแต่ความรู้และการตื่นรู้ที่เราจะคุยกันในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตที่คุณสร้างเองได้จริงๆลองจินตนาการดูสิครับถ้าบุญฝ่ามือของคุณมีเส้นที่เปรียบเสมือนเสบียงบุญที่ท่านประทานมาให้และรหัสเหล่านั้นกำลังรอให้คุณเปิดใช้งานในยามที่คุณต้องการที่สุดมันจะดีแค่ไหนถ้าคุณรู้วิธีกระตุ้นพลังงานเหล่านั้นให้ตื่นขึ้นมาเพื่อพาชีวิตคุณพุ่งทะยานไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนยิ่งอายุมากขึ้นประสบการณ์ที่เคี่ยวกรำคุณมาจะยิ่งทำให้รหัสเหล่านี้ขลังขึ้นเรื่อยๆและในวันนี้ผมจะพาคุณไปถอดรหัสเหล่านั้นด้วยกันเพื่อเปลี่ยนให้สิ่งที่คุณเคยกลัวกลายเป็นโอกาสทองที่คุณคาดไม่ถึงคุณเคยมีวินาทีที่อยู่ดีๆก็นึกสังหรณ์ใจอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วมันก็ดันเกิดขึ้นจริงๆไหมครับหรือบางทีแค่เดินสวนกับใครสักคนบนทางเท้าแค่เสี้ยววินาทีที่สบตากันคุณก็รู้สึกได้ทันทีในขั้วหัวใจว่าคนคนนี้ไว้ใจไม่ได้ทั้งที่เขายังไม่ได้อ้าปากพูดอะไรออกมาสักคำเดียวหรือในทางกลับกันบางครั้งที่คุณกำลังจะตัดสินใจลงทุนทำอะไรสักอย่างที่ดูเสี่ยงแสนเสี่ยงในสายตาคนอื่นแต่ข้างในใจของคุณมันกลับตะโกนบอกว่าเอาเลยลุยเลยทางนี้แหละคือทางของคุณแล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็นแจ็คพอตที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลนั่นแหละครับคือสัญญาณของยานอย่างรู้ที่อาจจะถูกสลักไว้บนฝ่ามือของคุณโดยที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อน
ผมอยากให้คุณลองวางทุกอย่างในมือลงสักครู่แล้วแบมือข้างที่คุณถนัดที่สุดขึ้นมาดูนะครับลองมองไปที่บริเวณโคนนิ้วชี้พื้นที่ตรงนั้นในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเนินพฤหัสเนินที่กักเก็บพลังแห่งอำนาจบารมีและสติปัญญาลองเพ่งมองดูดีๆสิครับคุณเห็นเส้นโค้งเล็กๆที่เหมือนจันเสี้ยวหรือคล้ายๆกับวงแหวนที่โอบล้อมรอบฐานนิ้วชี้อยู่ไหมมันอาจจะเป็นเส้นจางๆที่ซ่อนตัวอยู่หรือบางคนอาจจะมีเส้นที่ชัดเข้มจนดูเหมือนนิ้วชี้ถูกสวมแหวนที่มองไม่เห็นเอาไว้ตลอดเวลาถ้าคุณพบเส้นนี้บนมือของคุณยินดีด้วยครับคุณกำลังครอบครองวงแหวนแห่งปัญญาหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Ring of Solomon ซึ่งตามตำนานเล่าว่ากษัตริย์โซโลมอนผู้ชาญฉลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ก็มีสัญลักษณ์นี้ปรากฏบนพระหัตถ์และที่น่าอัศจรรย์ไปกว่านั้นคือเส้นนี้มักจะไม่ได้มาเพียงลำพังครับบ่อยครั้งที่มันมักจะปรากฏคู่กับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือสัญลักษณ์รูปกากบาทที่ตั้งตระหง่านอยู่ระหว่างเส้นใจและเส้นสมองการมีอยู่ของทั้งสองรหัสนี้พร้อมกันมันคือการประกาศสิทธิ์ว่าคุณคือผู้ที่มีเซนส์ในการอย่างรู้โลกใบนี้ได้ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไปหลายเท่าตัวนักในโลกของ Mindful Mutelu เส้นวงแหวนแห่งปัญญาเปรียบเสมือนใบเซอร์ติฟิเคตที่ส่งตรงมาจากสวรรค์เลยล่ะครับครูบาอาจารย์แต่โบราณท่านมักจะกล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่มีเส้นโค้งวงแหวนที่โคนนิ้วชี้แบบนี้คือบุคคลที่เป็นศิษย์สายตรงของพระพุทธเจ้าหรือเป็นผู้ที่มีบารมีเก่าสะสมมาอย่างหนาแน่นจากการสร้างบุญกุศลในอดีตชาติคุณอาจจะเคยเกิดเป็นนักบวชเป็นฤาษีผู้บำเพ็ญเพียรในป่าลึกหรือเป็นนักปราชญ์ผู้สละกิเลสเพื่อค้นหาความจริงของจักรวาลพลังงานเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหนครับแต่มันถูกบีบอัดและกลั่นกรองจนกลายเป็นรอยพับบนผิวหนังติดตัวมาเพื่อเป็นเครื่องมือช่วยคุณในชาตินี้คนที่มีรหัสลับนี้มักจะมีซิกซิงส์ที่แรงกล้าจนบางครั้งก็น่าขนลุกคุณสามารถมองคนได้ทะลุปรุโปร่งเหมือนมีตาที่3ที่คอยสแกนเข้าไปถึงก้นบึ้งของจิตใจคนอื่นใครมาดีหรือมาร้ายใครพูดจริงหรือโกหกคุณมักจะรับรู้ได้ก่อนที่สมองจะทันได้วิเคราะห์ด้วยซ้ำและสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดคือเรื่องของวาจาสิทธิ์เคยไหมครับที่อยู่ดีๆคุณก็พูดอะไรลอยๆออกไปหรือทักใครสักคนด้วยความห่วงใยแล้วสิ่งที่พูดนั้นมันดันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเป็นเพราะคุณมีเทวดาประจำตัวสายนักปราชญ์หรือที่บางคนเรียกว่าองค์พฤหัสท่านคอยทำหน้าที่ชี้แนะและประทานพรผ่านคำพูดของคุณอยู่ตลอดเวลาดังนั้นคนที่มีเส้นนี้ต้องระวังคำพูดให้ดีนะครับเพราะถ้าพูดดีก็เป็นสีแก่ตัวแต่ถ้าแช่งใครขึ้นมามันมักจะขลังจนน่าตกใจเลยทีเดียวแต่เรามาลองถอดแว่นสายมูออกชั่วคราวแล้วลองสวมแว่นตาของวิทยาศาสตร์และงานวิจัยระดับโลกดูกันบ้างครับเรื่องที่ดูเหมือนปาฏิหาริย์นี้จริงๆแล้วมีคำอธิบายที่น่าทึ่งมากซ่อนอยู่ในทางจิตวิทยาและประสาทวิทยางานวิจัยเรื่อง Intuition หรือสัญชาตญาณพบบอกว่าสมองของกลุ่มคนที่มีทักษะพิเศษแบบนี้จะมีการทำงานของกลไกที่เรียกว่า Pattern Recognition หรือการจดจำรูปแบบที่รวดเร็วกว่าคนปกติทั่วไปอย่างมีนัยสำคัญสมองของคุณเปรียบเสมือนซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ที่แอบเก็บข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวอยู่ตลอดเวลาทั้งการขยับของกล้ามเนื้อบนใบหน้าเพียงเสี้ยววินาทีโทนเสียงที่สั่นไหวเล็กน้อยหรือแม้แต่กลิ่นอายบรรยากาศที่เปลี่ยนไปข้อมูลมหาศาลเหล่านั้นจะถูกนำไปประมวลผลในระดับจิตใต้สำนึกด้วยความเร็วแสงแล้วส่งสัญญาณออกมาในรูปแบบของความรู้สึกหรือลางสังหรณ์ในระดับฉับพลันจนทำให้คุณดูเหมือนเป็นคนที่รู้ล่วงหน้าหรืออย่างรู้อนาคตได้ทั้งที่ความจริงแล้วมันคือการทำงานของสมองขั้นสูงที่ประมวลผลความเสี่ยงได้แม่นยำยิ่งกว่าอัลกอริทึมใดๆในโลกนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมในยามวิกฤตคนที่มีเส้นวงแหวนแห่งปัญญามักจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและทันท่วงทีเพราะเครื่องมือที่ชื่อว่าสมองสัญชาตญาณของคุณทำงานได้อย่างทรงพลังที่สุดนั่นเองครับในเชิงจิตวิทยาเชิงลึกรหัสลับนี้ยังบ่งบอกถึงค่า EQ หรือ Emotional Intelligence ที่โดดเด่นมากๆด้วยคุณมักจะมีทักษะการอ่านใจคนหรือ Empathy ที่ลึกซึ้งมากคุณไม่ได้แค่ได้ยินสิ่งที่เขาพูดแต่คุณได้ยินสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมาด้วย
ทักษะนี้คืออาวุธลับในการทำธุรกิจและการบริหารคนอย่างแนบเนียนที่สุดครับลองคิดดูสิครับว่าในห้องเจรจาธุรกิจที่เต็มไปด้วยความกดดันหากคุณสามารถอ่านออกว่าฝั่งตรงข้ามกำลังกังวลเรื่องอะไรหรือเขากำลังซ่อนไม้ตายอะไรไว้คุณย่อมเป็นผู้ที่ถือไพ่เหนือกว่าเสมอความฉลาดทางอารมณ์นี้เองที่ทำให้คนที่มีเส้นวงแหวงแห่งปัญญาประสบความสำเร็จได้แบบนุ่มนวลไม่ต้องใช้กำลังข่มขู่แต่ใช้ความเข้าใจในการครองใจคนและนี่คือรากฐานของความรวยมหาศาลที่ยั่งยืนที่สุดครับถ้าเราจะสรุปเรื่องราวของเส้นแรกนี้ด้วยหลักธรรมะเพื่อให้คุณได้ตื่นรู้อย่างสบายใจเส้นวงแหวนนี้คือสัญลักษณ์ของการมีญาณทัศนะหรือความเห็นแจ้งตามความเป็นจริงครับมันคือสภาวะที่จิตของคุณมีความละเอียดพอที่จะมองเห็นสัจธรรมของโลกเห็นความไม่เที่ยงเห็นการเกิดขึ้นและดับไปของปัญหาเมื่อคุณมีญาณทัศนะเป็นตัวนำทางใจของคุณจะนิ่งสงบกว่าคนอื่นเมื่อเจอกับพายุวิกฤตคุณจะไม่หลงระเริงไปกับกิเลสชั่วคราวหรือลาภยศที่ฉาบฉวยและที่สำคัญคือคุณจะไม่สติแตกเมื่อโชคชะตาแวะมาลองใจด้วยความลำบากความนิ่งจากภายในนี่แหละครับคือแม่เหล็กพลังงานสูงที่จะคอยดึงดูดและรักษาทรัพย์ใหญ่ไว้ได้อย่างยาวนานเพราะคนส่วนใหญ่มักจะรวยแล้วรักษาไม่อยู่แต่คนที่มีวงแหวงแห่งปัญญาจะรู้ดีว่าทรัพย์สินเงินทองคือเครื่องมือในการสร้างประโยชน์ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายของชีวิตเมื่อใจคุณนิ่งปัญญาก็จะใสกระจ่างและเมื่อปัญญากระจ่างทางออกของความมั่งคั่งที่สอดคล้องกับธรรมชาติของโลกก็จะปรากฏตรงหน้าคุณเองเหมือนกับดอกบัวที่ค่อยๆเบ่งบานเมื่อได้รับแสงอาทิตย์ในยามเช้าโดยที่คุณไม่ต้องไปยื้อหยุดฉุดกระชากมันมาด้วยความโลภเลยสักนิดเดียวลองมองดูเส้นบนโคนนิ้วชี้ของคุณอีกครั้งนะครับเห็นมันชัดขึ้นกว่าเดิมบ้างไหมครับเส้นเล็กๆเส้นนั้นแหละคือคำสัญญาจากจักรวาลว่าคุณไม่ได้เดินอยู่อย่างโดดเดี่ยวคุณมีเข็มทิศแห่งปัญญาติดตัวมาด้วยเสมอไม่ว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่หรือกำลังเจอกับมรสุมชีวิตที่หนักหนาแค่ไหนขอให้รู้ไว้ว่ารหัสลับผู้อย่างรู้ในมือของคุณกำลังทำงานอยู่เพียงแต่คุณหยุดฟังเสียงจากข้างในใจให้ชัดเจนขึ้นแล้วคุณจะพบว่าทางรอดและความรวยมหาศาลนั้นมันถูกสลักรอไว้ให้คุณเดินไปหยิบมันขึ้นมาตั้งนานแล้วครับคุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคนบางของในโลกนี้ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรจะขายของออนไลน์จะลงทุนอสังหาริมทรัพย์หรือแม้แต่แค่พูดแนะนำอะไรบางอย่างทุกอย่างมันดูจะกลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดเหมือนเขามีถุงเงินถุงทองล่องหนที่คอยเติมเงินให้เขาอยู่ตลอดเวลาในขณะที่คนส่วนใหญ่ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำวิ่งรอกทำงานงกแต่ผลลัพธ์กลับต่างกันลิบลับคำตอบของปริศนานี้บางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่จังหวะเวลาหรือโชคช่วยเพียงอย่างเดียวครับแต่มันอาจจะถูกสลักไว้เป็นรหัสลับอยู่ที่เนินใต้นิ้วนางของคุณนั่นเองลองละสายตาจากหน้าจอแล้วก้มลงสำรวจฝ่ามือของคุณอีกครั้งนะครับคราวนี้ผมอยากให้คุณโฟกัสไปที่บริเวณเนินใต้นิ้วนางซึ่งในทางหัตถศาสตร์เขาเรียกว่าเนินอาทิตย์เนินแห่งรัศมีชื่อเสียงและความสำเร็จทางการเงินที่มั่งคั่งลองสังเกตดูดีๆสิครับคุณเห็นเส้นตั้งตรงที่พุ่งลงมาจากโคนนิ้วนางไหมถ้าคุณมีเส้นเดียวที่ยาวและชัดเจนนั่นก็ถือว่าดีมากแล้วครับแต่ถ้าคุณเพ่งมองให้ดีแล้วพบว่ามีเส้นตั้งตรงที่ขนานกันอยู่2เส้นพุ่งลงมาเหมือนเสาไฟคู่ที่ตั้งตระหง่านหรือเหมือนเส้นรางรถไฟที่ทอดยาวไปสู่ความสำเร็จยินดีด้วยครับคุณกำลังครอบครองเส้นมหาเศรษฐีซ้อนหรือ Double Sun Line รหัสลับที่หาได้ยากยิ่งและเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าคุณคือผู้ที่ถูกกำหนดมาให้มีความมั่งคั่งมหาศาลยิ่งอายุมากพลังของเส้นนี้จะยิ่งสำแดงฤทธิ์เดชออกมาจนคุณเองก็ยังต้องตกใจในมุมของ Mindful Mutelu เส้นพระอาทิตย์คู่นี้เปรียบเสมือนฉับพลันรังสีแห่งบารมีที่แผ่ออกมาจากการสร้างทานบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วนครับครูบาอาจารย์ท่านมักจะเปรียบเลยว่าใครที่มีเส้นนี้ซ้อนกัน2เส้นคือคนที่มีเทวดาประจำตัวคอยพยุงอยู่ทั้งข้างซ้ายและข้างขวาท่านไม่ได้แค่มาคุ้มครองให้แคล้วคลาดนะครับแต่ท่านมาเพื่อประคองให้คุณเดินไปสู่กองเงินกองทองพลังงานจากเส้นนี้
จะทำให้คุณมีแรงดึงดูดโชคลาภที่รุนแรงกว่าคนอื่นถึง3 เท่าเวลาคุณทำธุรกิจลูกค้าจะเดินเข้ามาหาคุณเองเหมือนถูกมนต์สะกดเวลาคุณติดขัดเรื่องเงินอยู่ดีๆก็จะมีลาภลอยหรือโชคลาภกระทันหันเข้ามาแบบปาฏิหาริย์ในนาทีสุดท้ายเสมอมันคือรหัสลับที่บอกว่าชาตินี้คุณเกิดมาเพื่อใช้สอยทรัพย์เพื่อนำไปสร้างประโยชน์ต่อโลกดังนั้นเงินทองจึงไหลมาเทมาหาคุณราวกับสายน้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้งแต่ถ้าเราจะมาวิเคราะห์กันด้วยหลักวิทยาศาสตร์และชีวภาพที่จับต้องได้ล่ะเรื่องนี้มีคำอธิบายที่น่าสนใจมากครับงานวิจัยในต่างประเทศเคยตั้งข้อสังเกตถึงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของนิ้วนางและเส้นลายมือใต้นิ้วนางกับระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและคอร์ติซอลในร่างกายคนที่มีเส้นอาทิตย์ที่โดดเด่นมักจะมีระดับฮอร์โมนที่สมดุลอย่างยอดเยี่ยมฮอร์โมนเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อพฤติกรรมและการตัดสินใจครับมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงมีความมั่นใจในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมและที่สำคัญที่สุดคือคุณมีความกล้าเสี่ยงในระดับที่พอดีไม่ได้เสี่ยงแบบบ้าบินจนพังแต่เสี่ยงแบบนักลงทุนระดับโลกที่มองเห็นผลลัพธ์ล่วงหน้าความสมดุลของเคมีในร่างกายนี้เองที่ทำให้คุณดูมีออร่าของผู้นำและดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาหาตัวอยู่ตลอดเวลาโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยวิ่งไล่กวดในทางจิตวิทยารหัสลับเส้นมหาเศรษฐีซ้อนนี้ทำงานผ่านกลไกที่เรียกว่าคำพยากรณ์ที่สร้างความจริงด้วยตัวเองครับเมื่อคนเรามีความเชื่อลึกซึ้งในระดับจิตใต้สำนึกว่าฉันคือคนดวงดีฉันคือคนรวยฉันหยิบจับอะไรก็สำเร็จสมองจะเปิดโหมดที่เรียกว่า opportunity openness ทันทีครับมันเหมือนกับคุณติดเสาอากาศสัญญาณความมั่งคั่งไว้บนหัวในขณะที่คนทั่วไปเดินผ่านโอกาสไปเฉยๆเพราะความกลัวและความกังวลปิดตาเอาไว้แต่คนที่มีเส้นมหาเศรษฐีซ้อนจะมองเห็นช่องทางทำเงินเห็นช่องว่างทางการตลาดหรือเห็นโอกาสในวิกฤตที่คนอื่นมองไม่เห็นความเชื่อมั่นที่สะท้อนออกมาผ่านเส้นลายมือนี่แหละครับที่เป็นพลังงานผลักดันให้คุณกล้าลงมือทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าและผลลัพธ์ที่ได้มันจึงต่างกันอย่างมหาศาลถ้าจะพูดถึงเรื่องของธรรมะที่แฝงอยู่ในรอยแยกของเส้นนี้มันคือหลักการของโภคสัมปทาหรือความถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์นั่นเองครับทรัพย์สินมหาศาลไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆจากความว่างเปล่าแต่มันคือผลลัพธ์ของแรงสั่นสะเทือนจากการเป็นผู้ให้มาอย่างยาวนานพลังงานแห่งการให้ทานด้วยจิตที่บริสุทธิ์การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โดยไม่หวังผลตอบแทนพลังงานบวกเหล่านี้ถูกกักเก็บไว้ในคลังข้อมูลของจักรวาลและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันจะสะท้อนย้อนกลับมาในรูปแบบของความสะดวกสบายชื่อเสียงและทรัพย์สินเส้นมหาเศรษฐีซ้อนจึงเป็นเหมือนเครื่องหมายเตือนใจว่ายิ่งคุณรวยขึ้นเท่าไหร่คุณยิ่งต้องแบ่งปันออกไปมากเท่านั้นเพื่อให้วงจรของพลังงานนี้หมุนเวียนและเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดลองจินตนาการดูสิครับในยามที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจในยามที่ใครหลายคนกำลังหวาดกลัวกับอนาคตแต่ถ้าคุณก้มมองดูมือแล้วพบเสาไฟคู่ใต้นิ้วนางนี้ขอให้คุณยิ้มรับด้วยความมั่นใจเถอะครับเพราะรหัสนี้กำลังบอกคุณว่านี่คือเวลาของคุณแล้ววิกฤตสำหรับคนอื่นคือโอกาสทองสำหรับคุณยิ่งคุณอายุมากขึ้นประสบการณ์ที่เคี่ยวกรำคุณมาการผ่านร้อนผ่านหนาวจะยิ่งทำให้เส้นนี้ขยับเขยื้อนและชัดเจนขึ้นพลังของมันจะรุนแรงขึ้นตามวุฒิภาวะและการจัดการอารมณ์ของคุณความรวยที่คุณจะได้รับจะไม่ใช่ความรวยแบบฉาบฉวยที่มาไวไปไวแต่จะเป็นความรวยที่มั่นคงดังขุนเขาเพราะมันถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของบุญเก่าและปัญญาใหม่ในปัจจุบันผมอยากให้คุณลองทำแบบฝึกหัดเล็กๆนะครับคืนนี้ก่อนนอนลองหลับตาลงแล้วจินตนาการถึงเส้นมหาเศรษฐีซ้อนบนมือของคุณจินตนาการว่ามันคือเสาอากาศที่กำลังดึงดูดแสงสว่างและทองคำจากทั่วทุกสารทิศเข้ามาสู่กลางฝ่ามือรู้สึกถึงความอุ่นที่แผ่ออกมาจากเนินอาทิตย์แล้วพูดขอบคุณเบาๆในใจขอบคุณวาสนาขอบคุณความพยายามและขอบคุณโอกาสที่กำลังจะเข้ามาการทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องงมงายครับแต่มันคือการจูนคลื่นสมองให้ตรงกับรหัสลับที่ธรรมชาติให้คุณมาเพื่อให้มันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดจงจำไว้เถอะครับว่าฝ่ามือของคุณคือสมุดบัญชีที่จักรวาลเป็นคนเซ็นลายเซ็นกำกับไว้ให้คุณเส้นมหาเศรษฐีซ้อนคือเช็คเงินสดใบใหญ่ที่รอให้คุณไปขึ้นเงิน
และในวันนี้เมื่อคุณตื่นรู้ถึงความลับนี้แล้ว อย่าได้ปล่อยให้ความกลัวมาบดบังรัศมีของเส้นอาทิตย์ในมือคุณอีกต่อไปจงก้าวเดินออกไปสร้างความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่พองโตเพราะโลกใบนี้มีทรัพยากรเหลือเฟือสำหรับคนที่มีรหัสและมีใจที่พร้อมจะครอบครองมันความรวยมหาศาลไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแต่มันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนและมั่นคงในเร็ววันนี้ครับเคยไหมครับที่บางครั้งความสำเร็จมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่เรากลับมองไม่เห็นเพราะมัวแต่ก้มหน้าดูความทุกข์ของตัวเองวันนี้ลองเงยหน้าขึ้นมามองไปที่ลายแทงบนฝ่ามือแล้วคุณจะพบว่าชะตาชีวิตมหาเศรษฐีมันไม่ได้อยู่ไหนไกลเลยครับแต่มันอยู่ในเงื้อมมือของคุณเองนี่แหละครับคุณเคยรู้สึกไหมครับว่าในวันที่ชีวิตมันมืด8ด้านจริงๆวันที่คุณรู้สึกเหมือนคนกำลังจะจมน้ำมองไปทางไหนก็เจอแต่กำแพงหันไปหาใครก็ดูเหมือนจะไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยแต่อยู่ดีๆกลับมีปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นมีมือที่มองไม่เห็นฉุดคุณขึ้นมาจากโคลนตมหรือมีโอกาสที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยพุ่งเข้ามาหาคุณในนาทีสุดท้ายของชีวิตสิ่งนี้แหละครับที่ผมอยากจะพาคุณไปสำรวจเพราะรหัสลับที่3นี้มันคือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะปลดล็อกพันธนาการแห่งความยากลำบากและเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ในพริบตาลองก้มมองที่ฝ่ามืออีกครั้งนะครับคราวนี้ให้โฟกัสไปที่เส้นที่ยาวที่สุดที่ล้อมรอบโคนนิ้วโป้งของคุณที่เราเรียกกันติดปากว่าเส้นชีวิตนั่นแหละครับเส้นที่บ่งบอกถึงพลังงานกายพลังงานใจและความมั่นคงของชีวิตลองสังเกตดูให้ดีๆสิครับว่าในบรรดาเส้นเลือดและรอยพับเหล่านั้นมีเส้นเล็กๆเส้นหนึ่งไหมที่มันไม่ได้นอนราบไปกับเส้นชีวิตแต่มันกลับแตกแขนงแยกตัวออกมาแล้วพุ่งชี้ทะยานขึ้นไปหาปลายนิ้วหรือพุ่งขึ้นไปหาเนินนิ้วอื่นๆมันดูเหมือนกิ่งไม้ที่กำลังแตกยอดเพื่อพุ่งหาแสงแดดหรือถ้าจะให้เห็นภาพที่สวยงามกว่านั้นมันคือก้านดอกบัวที่กำลังแทงยอดพ้นน้ำขึ้นมาสู่ท้องฟ้าหากคุณพบเส้นนี้บนมือยินดีด้วยครับคุณกำลังครอบครองรหัสลับที่เรียกว่าเส้นกมุดหรือ The Lotus Line สัญลักษณ์แห่งการพลิกฟื้นและสมบัติเก่าที่รอเวลาเบ่งบานในทางของ Mindful Mutelu เส้นกมุดนี้มีความขลังและทรงพลังในระดับที่น่าอัศจรรย์ใจมากๆครับครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเปรยไว้ว่านี่คือสัญลักษณ์ของดอกบัวพ้นน้ำคนที่มีเส้นนี้ปรากฏขึ้นมามักจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาหนุนนำในยามคับขันแม้ในอดีตคุณอาจจะต้องเผชิญกับความลำบากอย่างแสนสาหัสเคยเฉียดตายเคยไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวหรือเคยถูกหักหลังจนแทบไม่เหลือชิ้นดีแต่เพราะบารมีเก่าที่เรียกว่าสมบัติเก่าหรือเสบียงบุญที่คุณเคยทำไว้ในอดีตชาติมันถูกสะสมไว้จนเต็มเปี่ยมเมื่อถึงเวลาที่รหัสนี้ทำงานชีวิตจะถูกพลิกจากหลังตีนกลายเป็นหน้ามือทันทีคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกตกทอดหรือมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูแบบปาฏิหาริย์ในวันที่คุณคิดว่าตัวเองคงไปต่อไม่ไหวแล้วเส้นกมุดนี่แหละครับที่จะทำหน้าที่เป็นบันไดแก้วพาคุณพุ่งขึ้นสู่ความมั่งคั่งในพริบตาเดียวแต่ถ้าเราจะมองผ่านเลนส์ของวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยล่ะครับเรื่องนี้มีงานวิจัยที่ว้าวมากๆซ่อนอยู่โดยเฉพาะในศาสตร์ที่เรียกว่า Epigenetics หรือปัจจัยเหนือพันธุกรรมครับนักวิทยาศาสตร์พบว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกฝนจิตใจในปัจจุบันสามารถส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทำงานของยีนและโครงสร้างของร่างกายได้เส้นลายมือที่พุ่งขึ้นแบบเส้นกมุดนี้ในมุมมองของระบบประสาทมันคือการสะท้อนถึงโครงข่ายของ Neural Pathway ที่มีความมุ่งมั่นสูงสุดเมื่อจิตใจของคุณมีการโฟกัสที่เป้าหมายอย่างรุนแรงและมีความเชื่อมั่นที่มั่นคงกระแสไฟฟ้าในสมองจะส่งสัญญาณออกมาผ่านปลายประสาทจนทำให้เส้นลายมือเกิดการเปลี่ยนแปลงทิศทางและความหนาแน่นได้เส้นที่พุ่งขึ้นจึงเป็นดั่งกราฟแสดงความสำเร็จของระบบประสาทที่ตื่นตัวและพร้อมจะคว้าโอกาสทุกอย่างที่ผ่านเข้ามานั่นเองครับในเชิงจิตวิทยาคนที่มีเส้นกมุดนี้คือบุคคลที่มีค่า resilience หรือความล้มแล้วลุกไหวที่สูงมากๆครับคุณมักจะมีสิ่งที่เรียกว่า growth mindset อยู่ใน DNA คุณไม่เคยมองว่าความพ่ายแพ้คือจุดจบของชีวิตแต่คุณกลับมองว่าทุกๆอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามามันคือปุ๋ยชั้นดีที่จะทำให้ดอกบัวในมือของคุณเติบโตได้แข็งแรงกว่าเดิมยิ่งคุณเจอเรื่องแย่มากเท่าไหร่พลังข้างในของคุณจะยิ่งถูกบีบให้ระเบิดออกมามากเท่านั้น
จิตวิทยาของคนกลุ่มนี้คือการเห็นทางออกในขณะที่คนอื่นเห็นแต่ทางตันคุณมีไหวพริบในการเอาตัวรอดที่ยอดเยี่ยมและความสามารถนี้เองที่ทำให้คุณมักจะพบโอกาสทองในนาทีสุดท้ายเสมอเหมือนคนที่มีโชคช่วยตลอดเวลาทั้งที่จริงๆแล้วมันคือพลังของจิตที่แข็งแกร่งจนสามารถดึงดูดหนทางรอดออกมาได้นั่นเองครับถ้าเราจะสรุปด้วยหลักธรรมะที่สวยงามและกินใจเส้นกมุตคือผลลัพธ์ของความกตัญญูและมงคล38ประการครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความมีบุญวาสนาที่สังสมมาดีแล้วหรือปุพเพกตะปุญญาตาการที่คุณมีเส้นนี้พุ่งขึ้นมามันสะท้อนว่าคุณเคยสร้างเหตุที่ดีไว้ทั้งการดูแลบิดามารดาการให้ทานด้วยความสัตย์จริงหรือการเป็นผู้มีศีลธรรมในที่ลับพลังงานบวกเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหนครับแต่มันกลายเป็นพลังแฝงที่รอคอยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมหรือที่เรียกว่าปฏิรูปเทสวาสะการอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเมื่อสองสิ่งนี้มาบรรจบกันทั้งบุญเก่าที่สะสมมาและเหตุปัจจัยใหม่ที่คุณสร้างในปัจจุบันมันจะทำให้คุณสามารถข้ามพ้นโคลนตมแห่งความยากลำบากและพุ่งทะยานขึ้นสู่ความรวยมหาศาลได้อย่างมั่นคงและสง่างามเหมือนดอกบัวที่บานสะพรั่งอยู่เหนือผิวน้ำโดยไม่มีคราบโคลนตมใดๆมาแผ่วผ่านได้เลยผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามผมนะครับลองจินตนาการถึงวันที่คุณล้มลงจนเจ็บที่สุดวันที่คุณรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับคุณอีกต่อไปแต่ในความมืดมิดนั้นถ้าคุณก้มลงมองที่ฝ่ามือแล้วเห็นเส้นกมุตนี้ค่อยๆเด่นชัดขึ้นมาขอให้คุณรู้ไว้เถอะนะครับว่าขุมทรัพย์ของคุณไม่ได้หายไปไหนแต่มันกำลังรอเวลาที่จะแตกยอดออกมาวิกฤตที่คุณเจออยู่ตอนนี้มันคือบททดสอบเพื่อดูว่าคุณพร้อมที่จะเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญแล้วหรือยังเพราะคนที่ผ่านความลำบากมาได้จนถึงขีดสุดเมื่อวันหนึ่งที่เขารวยมหาศาลเขาจะกลายเป็นคนที่ใช้เงินได้อย่างมีสติและมีค่าที่สุดรหัสลับเส้นดอกบัวนี้จริงไม่ได้มีไว้แค่เพื่อให้เรารวยแต่มีไว้เพื่อให้เราเป็นผู้ตื่นรู้ที่สามารถส่งต่อแสงสว่างให้กับผู้อื่นได้ด้วยคุณรู้ไหมครับว่าภายใต้รอยแตกแขนงที่ดูเหมือนกิ่งไม้นั้นมันคือสายใยแห่งความหวังที่จักรวาลถักทอไว้ให้คุณไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับคนที่มีเส้นกมุตไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุ50 60หรือแม้แต่70ปีหากรหัสนี้ยังพุ่งขึ้นไปหาท้องฟ้านั่นหมายความว่าความรุ่งโรจน์ยังรอคุณอยู่ข้างหน้าเสมอยิ่งอายุมากประสบการณ์ที่เคี่ยวกรำคุณมาอย่างหนักหน่วงจะยิ่งกลายเป็นพลังงานที่ทำให้เส้นนี้ทำงานได้รุนแรงขึ้นสิ่งที่คุณเคยเสียไปในอดีตมันจะถูกทบต้นทบดอกกลับมาหาคุณในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าตัวนักดังนั้นในวันที่คุณเหนื่อยที่สุดอย่าเพิ่งถอดใจไปก่อนนะครับลองหายใจเข้าลึกๆสัมผัสถึงพลังงานที่ปลายนิ้วแล้วมองดูเส้นดอกบัวในมือของคุณบอกกับตัวเองเบาๆว่าตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังจะพ้นน้ำแล้วความลำบากที่ผ่านมาคือปุ๋ยชั้นดีและความมั่งคั่งมหาศาลกำลังรอคอยข้าพเจ้าอยู่เมื่อใจคุณเปลี่ยนโลกข้างนอกจะเปลี่ยนตามและเมื่อรหัสลับในมือของคุณทำงานประสานกับจิตที่เปี่ยมด้วยความกตัญญูและสติปัญญาปาฏิหาริย์ที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิตมันจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคุณอย่างรวดเร็วและแน่นอนที่สุดครับเรารู้ความลับของรหัสทั้ง3เส้นแล้วรู้ที่มารู้รากฐานทางวิทยาศาสตร์และรู้สัจธรรมที่ซ่อนอยู่ข้างในแต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือเมื่อเรามีกุญแจอยู่ในมือครบทั้ง3ดอกแล้วเราจะเอาไปไขประตูสู่ชีวิตใหม่ให้รอดและรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาหาคำตอบสุดท้ายที่สำคัญที่สุดด้วยกันครับหลังจากที่เราได้ออกเดินทางท่องไปในลายแทงบนฝ่ามือถอดรหัสลับทั้ง3เส้นตั้งแต่วงแหวนแห่งปัญญาที่บอกถึงญาณอย่างรู้เส้นมหาเศรษฐีซ้อนที่ดึงดูดโชคลาภมหาศาลและเส้นกมุตที่สื่อถึงปาฏิหาริย์ในการพลิกฟื้นชีวิตหลายคนอาจจะกำลังจ้องมองมือตัวเองด้วยความหวังบางคนอาจจะยิ้มแก้มปริเพราะมีครบทุกเส้นแต่ผมเชื่อว่ามีอีกหลายคนที่กำลังถอนหายใจแล้วถามตัวเองเบาๆว่าแล้วถ้ามือฉันไม่มีเส้นพวกนี้เลยล่ะชีวิตฉันจะหมดหวังแล้วหรือเปล่าหรือบางคนที่มีเส้นชัดมากแต่ทำไมวันนี้ชีวิตยังล้มลุกคลุกคลานอยู่จุดนี้แหละครับ
คือคำตอบที่จะทำให้คุณเข้าใจความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ และวิธีที่คนเราจะกำชะตาชีวิตไว้ในมือตัวเองได้อย่างแท้จริง ในมุมของ Mindful Mutelu ผมอยากบอกคุณด้วยความจริงใจครับว่า เส้นลายมือที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ มันบอกเพียงแค่ต้นทุนหรือโอกาสที่คุณหอบหิ้วมาจากอดีตชาติเท่านั้นครับ แต่มันไม่ได้เป็นตัวตัดสินจุดจบของชีวิตคุณ เพราะลายมือบอกแค่โอกาส แต่ใจของคุณต่างหากครับที่จะเป็นคนบอกอนาคต การที่คุณได้มารู้รหัสลับบนมือในวันนี้ ไม่ใช่เพื่อให้คุณนั่งรอวาสนาลอยมาจากฟ้า แต่มันคือการรับพรเพื่อให้คุณรู้ว่าคุณมีอาวุธชนิดไหนอยู่ในตัว และคุณควรจะดึงพลังงานเหล่านั้นมาใช้อย่างไรในวันที่ชีวิตเจอวิกฤตสำหรับใครที่ก้มมองดูแล้วเส้นยังไม่ชัด เส้นขาด หรือดูเหมือนไม่มีเส้นพิเศษเหล่านี้เลย อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับ ในทางสายมูมีวิธีแก้เคล็ดที่ทรงพลังที่สุดและทำได้ทันที นั่นคือการทำสมาธิครับ เมื่อจิตใจคุณสงบและเป็นสมาธิ พลังงานในร่างกายจะไหลเวียนได้ดีขึ้น โดยเฉพาะบริเวณฝ่ามือที่เป็นจุดรวมเส้นประสาทมหาศาล ผมอยากให้คุณลองทำแบบนี้ดูนะครับ ทุกคืนก่อนนอน หรือทุกเช้าหลังตื่นนอน ให้ลองประคองมือทั้งสองข้างขึ้นมา แล้วพูดขอบคุณมือตัวเองครับ ขอบคุณที่มือคู่นี้พาเราสู้มาทุกสมรภูมิ ขอบคุณที่มือคู่นี้คอยเช็ดน้ำตาในวันที่เราล้ม และขอบคุณที่มือคู่นี้พร้อมจะคว้าความมั่งคั่งมหาศาลที่กำลังเดินทางมาถึง การทำแบบนี้คือการสื่อสารกับเทพเทวาที่รักษาตัว หรือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ในกายคุณ เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณพร้อมแล้วที่จะรับพร และเป็นการเร่งให้พลังงานเหล่านั้นประทานความสำเร็จมาให้คุณเร็วขึ้นครับมาดูในมุมของ Science กันบ้างครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความเชื่อเลื่อนลอย เพราะวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค้นพบความลับที่สอดคล้องกันอย่างน่าอัศจรรย์ผ่านปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมองครับ นักวิทยาศาสตร์พบว่าสมองของคนเราไม่ใช่ก้อนหินที่สลักแล้วเปลี่ยนไม่ได้ แต่มันคือกล้ามเนื้อที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างได้ตลอดเวลาตามการใช้งานเมื่อคุณเริ่มฝึกทักษะใหม่ๆ เมื่อคุณตัดสินใจเปลี่ยนบุคลิกภาพจากคนที่เคยยอมแพ้ให้กลายเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น หรือแม้แต่การฝึกคิดบวกอย่างต่อเนื่อง กระบวนการเหล่านี้จะไปสร้างโครงข่ายประสาทใหม่ๆในสมองครับ หรือ neural pathways และคุณรู้ไหมครับว่าเมื่อโครงสร้างสมองเปลี่ยน การหลั่งฮอร์โมนเปลี่ยน พฤติกรรมเปลี่ยน ในที่สุดมันจะสะท้อนออกมาทางกายภาพ ซึ่งรวมถึงเส้นลายมือด้วยครับ เส้นลายมือคนเราเปลี่ยนทิศทางได้ตามนิสัยที่เปลี่ยนไปครับ มีเคสตัวอย่างมากมายที่เส้นวาสนาพุ่งขึ้นมาใหม่ หลังจากที่คนคนนั้นตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตตัวเองอย่างจริงจัง ดังนั้นวิทยาศาสตร์กำลังบอกเราว่า คุณคือช่างสลักลายมือของตัวเองครับ ทุกการกระทำและการคิดซ้ำๆของคุณในวันนี้ คือการขีดเส้นลายมือในวันพรุ่งนี้นั่นเองต่อยอดมาถึงมุมของ Psychology หรือจิตวิทยาเชิงลึกครับสิ่งที่แยกมหาเศรษฐีออกจากคนธรรมดาไม่ใช่แค่จำนวนเงินในธนาคารแต่คือสิ่งที่เรียกว่า locus of control ครับคนที่มักจะล้มเหลวมักจะมี external locus of control คือเชื่อว่าชีวิตขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจหรือขึ้นอยู่กับคนอื่นแต่คนที่มีรหัสลับพารวยและประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนเขาจะมี internal locus of control ครับเขาเชื่อมั่นลึกๆว่าฉันคือผู้คุมโชคชะตาตัวเองความเชื่อมั่นนี้เองครับที่จะทำให้เส้นลายมือที่คุณมีนั้นขลังและทำงานได้จริงลองนึกภาพดูสิครับถ้าคุณมีเส้นมหาเศรษฐีซ้อนที่ชัดมากแต่ใจคุณยังขลาดกลัวและเชื่อว่าโชคชะตากลั่นแกล้งคุณอยู่เสมอเส้นนั้นก็เป็นได้แค่รอยพับธรรมดาบนผิวหนังแต่ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อแล้วบอกกับตัวเองว่าฉันคือผู้กำหนดเส้นทางชีวิตความมั่นใจนี้จะกลายเป็นพลังงานมหาศาลที่ขับเคลื่อนให้คุณกล้าเดินไปหาโอกาสกล้าตัดสินใจในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าและนั่นแหละครับคือจุดที่ความมั่งคั่งจะเริ่มก่อตัวขึ้นจากภายในสู่ภายนอกสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือหลักธรรมะครับหัวใจสำคัญที่ครอบคลุมทุกเรื่องคือคำว่ากัมมุนาวัตติโลโกหรือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมลายมือที่คุณเห็นในวันนี้มันคือกระจกสะท้อนกรรมเก่าที่คุณทำมานับครั้งไม่ถ้วนในอดีตแต่นั่นเป็นเพียงแค่ข้อมูลดิบครับพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรายอมจำนนต่อกรรมเก่าแต่ท่านสอนให้เราเข้าใจว่าปัจจุบันขณะ
คือเวลาที่มีอำนาจที่สุดในจักรวาลคุณสามารถเขียนลายมือใหม่ด้วยมือของคุณเองได้ตั้งแต่วินาทีนี้ผ่านการสร้างกรรมใหม่ที่ดีครับกรรมใหม่ที่ว่านั้นคือหลักสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพที่ชอบธรรมและสัมมากัมมันตะคือการกระทำที่ชอบธรรมเมื่อคุณมีสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นที่ถูกต้องและมีสัมมาวายามะคือความพยายามที่ถูกต้องพลังของกรรมใหม่ในปัจจุบันจะเข้าไปทับถมและแก้ไขจุดบกพร่องของกรรมเก่าในอดีตลายมือที่เคยขาดจะเริ่มต่อกันลายมือที่เคยจางจะเริ่มชัดเข้มขึ้นเพราะความสว่างไสวของศีลและสมาธิที่คุณปฏิบัติธรรมะจึงสอนให้เราเป็นพระพรหมผู้ลิขิตชะตาชีวิตตัวเองผ่านการทำความดีในปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับสรุปแล้วนะครับ3 รหัสลับบนฝ่ามือที่คุณได้รู้ไปในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นวงแหวนแห่งปัญญาเส้นมหาเศรษฐีซ้อนหรือเส้นกมุตทั้งหมดนี้คือของขวัญที่ธรรมชาติและบุญวาสนาส่งมาให้คุณเป็นทุนรอนแต่ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เส้นเหล่านั้นครับแต่มันอยู่ที่ตัวคุณที่เลือกจะลุกขึ้นมาสู้และไม่ยอมแพ้ต่อวิกฤตต่างหากครับยิ่งคุณอายุมากขึ้นประสบการณ์ที่เคี่ยวกรำคุณมาอย่างหนักหน่วงมันคือหมึกชั้นดีที่จะช่วยสลักความมั่งคั่งมหาศาลลงบนฝ่ามือคุณอย่างถาวรครับขอเพียงแค่คุณอย่าเพิ่งถอดใจไปก่อนในวันที่พายุกำลังพัดผ่านจำไว้นะครับฝ่ามือของคุณคือสมุดบัญชีที่จักรวาลเซ็นชื่อรับรองไว้ให้แล้วแต่คุณคือคนถอนเงินที่ต้องออกไปลงมือทำเพื่อให้ตัวเลขเหล่านั้นกลายเป็นความจริงจงกำมือทั้งสองข้างของคุณเข้าหาหัวใจแล้วรับพลังงานแห่งความรวยมหาศาลนี้ไปพร้อมๆกันนะครับและคุณล่ะครับหลังจากได้ก้มมองและฟังเรื่องราวของรหัสลับทั้ง3บนฝ่ามือนี้แล้วคุณได้พบร่องรอยแห่งปาฏิหาริย์ที่สวรรค์แอบสลักไว้ให้คุณบ้างหรือเปล่าหรือบางทีคุณอาจจะเพิ่งสังเกตเห็นว่าเส้นที่พุ่งขึ้นชี้ซ้าเหล่านั้นมันกำลังรอเวลาให้คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสอยู่หากเรื่องราวในวันนี้ทำให้คุณนึกถึงใครบางคนนึกถึงเพื่อนที่กำลังท้อแท้หรือคนใกล้ตัวที่กำลังบ่นว่าชีวิตถึงทางตันและมองไม่เห็นแสงสว่างอย่าเก็บพลังดีๆและลายแทงความรวยนี้ไว้คนเดียวครับส่งต่อเรื่องราวตอนนี้ไปให้เขาฟังนะให้เขาได้รู้ว่าทางออกอาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมอยู่ในกำมือของเขานั่นเองและสำหรับใครที่อ่านสัญญาณจากจักรวาลออกแล้วถ้าคุณพร้อมรวยและพร้อมเปิดรับความมั่งคั่งมหาศาลที่กำลังเดินทางมาถึงให้พิมพ์คำว่ากรรมชะตาพารวยไว้ข้างล่างนี้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันรับพลังงานบริสุทธิ์และกระตุ้นเส้นลายมือแห่งความสำเร็จนี้ร่วมกันถ้าคุณชอบสิ่งที่ผมทำและอยากสนับสนุนให้มีเรื่องราวดีๆที่ผสานทั้งศาสตร์มูและวิทยาศาสตร์แบบนี้ต่อไปอีกอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพร้อมเปิดการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกรหัสลับและเรื่องราวดีๆที่เราตั้งใจสร้างสรรค์มาให้คุณโดยเฉพาะนะครับและพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยไหมพอดแคสต์สวัสดีครับ